ผมอาร์ตทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ Ford Mustang นะครับจัดชุดท่อ Euro Art Exhaust Full นะฮะคันนี้เริ่มจากคัสตอมดาวไปโหดๆนะครับใหญ่ๆนะฮะเพื่อให้เสียงได้โฟและเสียงได้โหดนะครับรองรับการจูนสเตจ2ด้วยขยายเส้นท่อด้วยงานเดินไร้รอยคอดนะครับ 2.5 นิ้วสแตนเลส304หนา 1.5 มิลนะฮะงานดัดฟูบี้ CNC นะครับไร้รอยคอดทำระบบหน้าแปลนจำนะฮะเวลาถอดทุกครั้งจะมีการดับเบิลน็อตไว้กันหลุดนะครับมีการทำเฮดไปนะฮะเพื่อให้แรงดันไอเสียเนี่ยเวลาเปิดวาล์วโฟจะได้แรงครับหม้อยูโรอาร์เอ็กซอร์ระบบทวินวาล์วนะครับมีปลายคาร์บอน4 นิ้วนะครับหล่อๆจัดฟิตเมนต์ให้ลงตัวสำหรับ Ford Mustang นะครับเรียกว่าชุดนี้โหดดุหล่อแน่นอนครับเดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงกันตอนนี้ครับ